นั่ง30 บาทนะคะเก็บผู้ใหญ่ราคาเดียวกันหมดนะคะลงฟรีแค่สำหรับทางลงเท่านั้นค่ะแบ่งทางด้วยนะคะเปิดทางให้ท่านอื่นได้เดินด้วยนะคะรบกวนทิศซ้ายไปเยอะๆเลยนะคะให้เขาเปิดทางให้คนอื่นเดินเข้ามาข้างในได้อ่ะรบกวนทิศซ้ายหน่อยนะคะแป๊บเดียวก็ได้ลงเรือแล้วนะคะขอความกรุณานะคะทิศซ้ายนะคะที่เหลือใครว่างไปแจกเสื้อลงเรือได้แล้วรบกวนเดินนะคะรบกวนเดินนะคะท่านใดที่ต้องการเดินทางไปก่อนร้านนะคะเรื่องนี้รอบพิเศษนะคะ11 โมงครึ่งเป็นก่อนออกให้ก่อนค่ะซ้ายมือเรือตัว 6นะคะเดินมาชำระค่าโดยสาร